พื่อนๆคะวันนี้มีลูกค้านะคะเขาจะมายืดผมค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะคะว่าวิเคราะห์เส้นผมของเขาอ่ะก่อนทำและหลังทำอะค่ะว่าตอนนี้ผมเขาเป็นโครงสร้างผมเขาเป็นยังไงนะคะแล้วผลลัพธ์ออกมาแล้วอ่ะมันจะเหมือนที่เราวิเคราะห์กันหรือเปล่าวันนี้จะมาดูตอนเริ่มต้นการวิเคราะห์เส้นผมแล้วถึงผลลัพธ์เลยนะคะว่าจะออกมาเหมือนที่เราวิเคราะห์กันไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆนะคะ before and after นะว่าดูซิว่าโครงสร้างทำสีมาแล้วก็ผมฟูใช่ไหมคะผมอยากศกจะฟูไงคะแต่เป็นคนชอบไดผมไหมคะเคยไดไหมคะหรือรีดไหมคะรีดก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะแต่อันเนี้ยถ้ายืดออกมาแล้วนะคะมันจะไม่ตรง100%นะคะมันจะมีความสึกฟูเพราะผมเราเบานะคะเวลาหลังสระค่ะหลังสระปุ๊บเนี่ยเราเช็ดแห้งแล้วเป่าเนี่ยมันจะฟูมันจะไม่ตรงแบบเหมือนไดสลวยนะคะเราต้องมีความสุขเราต้องช่วยมันนิดนึงนะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยมั้ยไม่เนาะแต่ดีกว่านี้ใช่ไหมถ้าดีกว่านี้หนูก็ไม่เป็นไรหนูขี้เกียจหนีบเรื่องของเราไม่ใช่ที่หนูไม่ได้ขี้เกียจมันก็ต้องดีกว่านี้สิคะเพียงแต่ว่ามันจะฟูอาจจะมันจะไม่เหมือนไดบางคนไม่เหมือนผมตรงปกติทั่วไปไม่บางคนคิดว่ายืดผมเนี่ยตื่นมาเนี่ยผมจะงุ้มไดเงาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันจะเป็นแค่ช่วงแรกวันแรกของที่ตอนที่ทำเสร็จเราจะอยู่บ้านเราต้องช่วยหน่อยช่วยเป่านิดนึงตัวเองใช่ตื่นมาจะให้มันตรงเงามันไม่เป็นนะคะเราต้องช่วยไดมันนิดนึงนะคะงั้นเดี๋ยวเกาะขนาดนี้แล้วคงไม่อะไรนะลุ่มกระหลวยเดี๋ยวค่อยดูนะคะสลวยนะคะไม่หมายถึงเวลาไอ้หมายถึงว่าเราอยู่ที่บ้านตรงนะคะหรือจะสลวยหมายถึงว่าสลวยแบบว่าผมคนดำที่ไม่เคยโกกสีผมมาไม่เคยทำสีผมมาเป็นไปไม่ได้ใช่ผ่านการหนูยืดมาไม่รู้กี่รอบแล้วอยู่เมืองไทยแล้วก็ทำสีผมจะให้สวยแบบในภาพเป็นไปไม่ได้โอเคเข้าใจนะโอเคอย่างนั้นก็เดี๋ยวต้องตัดก่อนนะคะคุณกาแฟเนี่ยเนาะเทประมาณนี้บอกข้างหน้ายาวนิดนึงนะคะโอเคได้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่เราจะใส่ครีมเนี่ยเราต้องวิเคราะห์เส้นผมลูกค้าเราต้องใช้ครีมยืดผมที่เหมาะกับสภาพผมลูกค้านะคะแล้วเราก็ต้องใส่ให้ห่างจากคนประมาณสัก1 เซนนะคะตอนนี้นะคะอยู่ขั้นตอนอบไอ้น้ำนะคะเนี่ยอบไว้ประมาณสัก20 นาที20-30 นาทีแล้วแต่โครงสร้างของเส้นผมนะคะ
ต็ป2นี่นะคะ ก่อนที่เราจะรีดผมนะคะ เราต้องใช้ทรีทเมนต์น่ะบอกที่ป้องกันความร้อนก่อนนะคะครีมอะค่ะใส่ไปก่อนนะคะแล้วก็เป่าผมให้ประมาณ 80% นะคะแล้วเราก็รีดผมค่ะรีดผมเนี่ยจุดประสงค์ของเราอะเราต้องการให้ผมลูกค้าเป็นวอลลุ่มใช่ไหมคะเราก็รีดแล้วก็ยกโคนนิดนึงนะคะแต่อย่าให้โคนหักนะคะ Good นะ it out you want it arbeit นะ vielleicht nächstes Mal wieder anlegen mehr reden นะ Tschüss mach gut พบเด็กนี่ค่ะมาตั้งเด็กเลยมาทักเราตลอดนะถูกพี่ดูขั้นตอนนี้นะคะใช้ฟิกเซียดนะคะขั้นตอนที่2ใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะคะหลังจากเรารีดเรียบร้อยนะคะรีดผมเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องไดย้ำอีกนิดนะคะให้เป็นเงาค่ะต่อไปเราก็ใช้ตัวล็อกผมนี่เลยนะคะเราก็ให้เศษแดงๆไปเลยเราไม่มีเศษเราให้เอาอีกเราไม่เยอะใช่ไหมมีเป็นให้กำไปให้เลยขั้นตอนนี้นะคะถ้าเสร็จแล้วเราต้องทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีหรือ15 นาทีนะคะพอได้เวลาแล้วเราก็ไปล้างผมนะคะไปล้างผมให้สะอาดแล้วเราก็ต้องใส่ทรีทเมนต์หรือครีมนวดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะคะแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะอันนี้แค่เป่านะคะยังไม่ได้ใดนะคะให้ดูผลลัพธ์จริงๆว่ามันตรงได้ประมาณนี้ถึงคุณไปอยู่บ้านคุณก็ตรงได้แค่ประมาณนี้นะคะทำได้แค่ประมาณนี้ค่ะอันนี้ยังไม่ได้นี่แค่เป่าผมนี่ยังเปียกอยู่เลยเดี๋ยวตูนส่งให้ไหมคะมันจะได้เป็นวอลลุ่มอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยได้นี่แบบยืดแบบวอลลุ่มไงถือว่าอันนี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะเห็นหลังอยากเห็นหน้าแล้วใช่ไหมคะสวย เห็นหน้าสิคะโอ้ยเสียดายยังเลยเอาใหม่นิดนึง Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
just wish he knew. That's just like you.